ตัวนี้รสชาติเป็นไงรสชาติใช้ได้นะครับเดี๋ยวลูกพี่ให้ชิมอีกทีนะรสชาติใช้ได้โอเคไม่กินนะมาอิสระสวัสดีครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับช่อง Warm Up Family นะครับแล้วก็มาอยู่กับคุณเลยครับสวัสดีครับโอเคครับวันนี้เรานะวันนี้เราจะมากินนี่มาดูกล้องมาดูนี่โอ้โหเป็นเนื้อเขาเรียกว่าเนื้ออะไรวะเนี่ยอย่างนี้เขาเรียกเนื้ออะไรครับคุณตีเนื้อบัวนะครับเนื้อวัวนะครับเนื้อวัวนะครับโอเคก็แล้วก็เราก็จะมีนี่2ตัวนี้นะครับก็จะมีซอส2อย่างนี้เดี๋ยวให้คุณตีนะครับเป็นคนทดลองนะครับว่าน้ำจิ้มอันไหนจะอร่อยกว่ากันนะครับเอาละครับผมก็เราก็กำลังจะทำอะไรครับจะย่างเนื้อบัวนะครับแต่อันดับแรกเราก็ต้องทำอะไรก่อนครับหมักก่อนใช่ครับเราจะใส่เกลือครับใส่เกลือก่อนแล้วก็ใส่พริกไทยนะครับมาดูเลยครับนี่เดี๋ยวใส่เกลือก่อนนี่กล้องมาเลยเดี๋ยวตีคอยหยิบเกลือกับพริกไทยให้หน่อยนะครับผมตีอันนี้ท่ากะเหรี่ยงเขาเรียกว่าอะไรภาษากะเหรี่ยงอันนี้เรียกว่าชนเนยาภาษากะเหรี่ยงวรรณคำนะฮะอ้าวเฮียไปไหนวะโอ้ my god มาแล้วอัดแน่นี้อัดแน่มากเลยนี่อะไรวะข้ามลองข้างหลังอะไรใช่โหกล้องมาแพนดูใกล้เกลือเปิดเกลือให้ลูกพี่หน่อยดูนะครับซอเบเฮียอะไรซอเบอีกดิซอเบอีกไหนนะโอเคซอเบเอาพริกไทยภาษากะเหรี่ยงเรียกว่าอะไรนะชนเนยาพริกไทยแบบนี้เลยซอเบนะโอเคทุกคนลุยเลยอันนี้วางน่าจะย่างเนื้อบัวนะครับเนี่ยชนเนยาดิเนื้อบัวนะครับเข้ามาใกล้ๆเดี๋ยวก็มาฟังเสียงนี่ชนเนยาโอ้ my god ว้าวโอเคครับทุกคนอันนี้ก็สุกแล้วนะสุกแล้วใช่ไหมเชฟก็สุกเลยครับสุกแล้วโอเคเดี๋ยวเราจะไปชิมกันนะอันนี้ก็ใส่จานเลยอันนี้เชฟบอกว่าสุกแล้วนะครับโหก็มาดูดิกำลังเดือดก็มาดูเร็วนี่เป็นไงโอเคนะอันนี้ภาษากะเหรี่ยงเรียกว่าอะไรทีนะชนเนยาโอเคนี่เรามาชิมกันโอ้แต่ตอนนี้มันไม่มีไอ้ช้อนส้อมว่ะตีมาดิเอาเลยนี่ตัวนั่งเลยเดี๋ยวให้ตีชิมโอเคถือนี้ก่อนโอเคเดี๋ยวเราจะหั่นมาก่อน2ชิ้นนะแล้วให้ตีชิมนะครับว่าน้ำจิ้มไหนอร่อยกว่ากันนะครับโอเคเริ่มจากตัวนี้ก่อนเลยอันนี้มัสตาร์ดนะครับอันนี้สีเหมือนอะไรฮะอันนี้สีทองนะครับอันนี้สีทองพูดอีกทีครับอันนี้เหมือนอะไรสีทองนะครับนี่สีทองโอเคแม่นะครับสีเหลืองทองเอาชิมเลยรสชาติเป็นไงรสชาติสวยยอดนะครับอร่อยดีครับโอเคเดี๋ยวเราจะมาอีกน้ำจิ้มตัวหนึ่งนะครับตัวเนี้ยเป็นทีเด็ดเขาว่าซิกเนเจอร์อันนี้มันสีเหลืองกับสีเขียวครับนะตัวนี้มันซิกเนเจอร์เราก็ต้องเอาแค่นี้พอครับ ซิกเนเจอร์สีเขียวแล้วเรา
อย่าลืมนะเว้ย ครับ เขาบอกว่าต้องอร่อยนะรู้ป่ะ อันนี้ครับนี่จะลองดูกินนะครับนะเว้ย ครับ เขาบอกว่าต้องอร่อยนะรู้ป่ะ อันนี้ครับนี่จะลองดูกินนะครับเรื่องทุกอย่าง อันนี้มันเป็นยังไงนะเหมือนของอะไรนะ ของญี่ปุ่นไง ของญี่ปุ่นแล้วนี่เมืองของอะไร เมนูขายไม่ได้ใจลูกสู้นี่ไม่ได้ สู้อะไรวะ เขาลงในมะนาว มะนาวบิ๊กโอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ลากันไปเพียงเท่านี้ครับเดี๋ยวฝากติดตามนะครับกด Subscribe นะครับกดติดตามช่อง Warm Up Family ไว้ด้วยนะครับเราจะมาทำคลิปอะไรเราจะมีคอนเทนต์แบบไหนนะครับฝากติดตามด้วยนะครับเราจะออกมาสนุกแบบนี้ตลอดไปครับผมโอเคสวัสดีครับ